สวัสดีครับผมแมนนะครับเบคแมนเบคครับผมวันนี้จะมาแนะนำรองเท้าแบรนด์ดังๆแบรนด์ฮิตๆเนี่ยแต่ละแบรนด์นะครับควรจะซื้อรุ่นไหนดีซึ่งขอออกตัวไว้ก่อนว่าคลิปนี้เราไม่ได้มาแบ่งหรือมาจัดใครนะครับว่าแบบใครใส่รุ่นนี้แล้วดีหรือไม่ดีอันนี้คือไม่ใช่เลยที่ผมรวบรวมมาคือจะรวบรวมมาจากรุ่นที่คนแต่งตัวครับเขาฮิตใส่กันไม่ใช่แค่ผมคนเดียวรวมไปถึงคนอื่นๆด้วยที่ผมเห็นมาฮะว่าแต่ละแบรนด์เนี่ยเขาจะมีรุ่นฮิตอยู่สำหรับคนที่ชอบแต่งตัวอยากให้เป็นไกด์ไลน์สำหรับคนที่กำลังเริ่มอยากจะซื้อรองเท้าครับแบบบางทีมีแบรนด์ในใจแล้วแต่ว่าโหรุ่นมันเยอะมากจริงไม่รู้ว่าจะต้องซื้อรุ่นไหนดีวันนี้เดี๋ยวจะมาแนะนำแล้วแต่แบรนด์ว่าแบรนด์ไหนมีหลายรุ่นที่แบบว่าฮิตหรือว่าบางแบรนด์ก็อาจจะมีแค่รุ่นเดียวอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันก็เป็นข้อมูลในการตัดสินใจซื้อสำหรับใครที่ชอบเปลี่ยนรองเท้าบ่อยเนาะอยากจะแบบว่าซื้อมาแล้วก็เบื่อแล้วอยากจะปล่อยขายอะไรอย่างเงี้ยอยากให้มันได้ราคาเนี่ยมันก็ต้องเป็นรุ่นที่แบบว่าคนเขาฮิตกันจริงๆเนาะหรือว่ารุ่นยอดนิยมอะไรประมาณนี้นะฮะโอเคเดี๋ยวมาเริ่มจากแบรนด์ที่แนะนำง่ายที่สุดก่อนละกันง่ายที่สุดในที่นี้ก็คือมีแค่รุ่นเดียวที่เราสามารถซื้อแล้วก็เป็นตัวจบได้เลยเดี๋ยวมาเริ่มกันที่แบรนด์แรกเลยนะฮะแบรนด์แรกที่ผมอยากจะพูดถึงเนี่ยนั่นก็คือรองเท้า Converse เนาะอันนี้แบรนด์นี้คลาสสิกอยู่แล้วผมเคยยกให้เป็นรองเท้าที่แบบว่า timeless เลยไม่ว่าเวลาจะผ่านไปเท่าไหร่นะฮะรองเท้า Converse ก็ยังอยู่ในวงการแฟชั่นเนาะให้เราเห็นอยู่ตลอดล่าสุดเขาก็เพิ่งมีคอลแลบกับเคนโซไปสวยมากๆซึ่งในส่วนของ Converse เนี่ยรุ่นที่ผมแนะนำก็คือจะเป็นรุ่นตัวคลาสสิกแหละตัว Chuck Taylor สีพื้นด้วยสีพื้นรุ่นคลาสสิกจะค่อนข้างเป็นที่นิยมมาโหอย่างยาวนานเลยก็สีขาวสีดำอะไรประมาณนี้ฮะแล้วก็ถ้าจะยิ่งแบบดูลึกลงไปอีกเนี่ยอาจจะต้องแบบเป็น Made in USA ซึ่งเดี๋ยวนี้ก็ต้องหาเป็นมือสองอะไรพวกนั้นไปแล้วเนาะหรือว่าพวก Made in Japan อะไรเงี้ยฮะซึ่งแน่นอนแหละพวกที่หายากเวลาขายเนี่ยมันก็ขายได้ราคาดีกว่าด้วยความที่จำนวนมันน้อยอย่าง Made in US เนี่ยมันก็เลิกผลิตไปแล้วช่วงนี้กระแส Converse มันก็เริ่มซาเนาะเริ่มนิ่งๆอาจจะไม่ได้ราคาพุ่งเท่าแบบช่วงฮิตๆก่อนหน้านี้นะฮะหรือดูง่ายๆเลยว่ารุ่นไหนมันค่อนข้างเป็นที่นิยมเนี่ยเวลาไปตามช็อป Converse เราจะเห็นเลยว่ารุ่นที่ลดราคาส่วนใหญ่จะเป็นพวกสีใหม่ๆรุ่นใหม่ๆสีแปลกๆอะไรเงี้ยพวกสีแบบเบสิกเขาจะไม่ค่อยลดราคานั่นแสดงว่าเนี่ยแหละเป็นคู่ที่ถ้าเกิดเบื่อเนี่ยก็ขายได้ราคาดีกว่าพวกแบบสีแปลกๆอะไรเงี้ยฮะจะประมาณนี้ครับสำหรับ Converse แนะนำเป็นรุ่นคลาสสิก Chuck Taylor สำหรับผมจะชอบตัวข้อสูงมากกว่ามีความคลาสสิกไอ้ตรงโลโก้ที่อยู่ข้างๆรองเท้าครับทำให้แบบความเป็น Converse มันชัดเจนมากๆเลยใครที่อยากซื้อ Converse ก็ลองไปดูกันได้ฮะโอเคแบรนด์ต่อมาอันนี้ก็ค่อนข้างเป็นรองเท้าคลาสสิกเลยนั่นก็คือรองเท้า Vans ซึ่งรุ่นที่แนะนำเลยเนาะที่คนใส่กันเยอะเนี่ยก็เป็นรุ่นคลาสสิกเหมือน Converse เลยครับ2แบรนด์นี้รุ่นคลาสสิกนี่โหอยู่มานานมากแล้วก็ทุกวันนี้ยังมีคนใส่อยู่นะครับแล้วก็เช่นกันเนาะว่าสีคลาสสิกเนี่ยจะค่อนข้างเป็นที่นิยมพอขยับมาต่อกันที่แบรนด์ต่อไปอีกแบรนด์นึงแล้วกันที่ผมคิดว่ารุ่นที่เขายอดนิยมเนี่ยมีอยู่รุ่นเดียวนั่นก็คือรองเท้า Clark Original ซึ่งรุ่นฮิตเนี่ยนั่นก็คือรุ่น Wallaby ฮะแล้วก็สีที่แบบฮิตๆก็จะเป็นสีคลาสสิกสีซิกเนเจอร์อย่าง Maple Suede แล้วก็สีดำอะไรประมาณนี้ฮะนี่ฮะก็จะประมาณนี้เลยเป็นทรงที่ค่อนข้างคลาสสิกซึ่งหลังๆเนี่ยก็เริ่มมีกระแสกลับมาฮิตเหมือนกันเนาะช่วงปี2ปีหลังเนี่ยลองไปดูกันได้ฮะแต่ว่าช่วงนี้ผมเห็นราคาในไทยเนี่ยค่อนข้างสูงขึ้นก็ลองไปดูร้านกันได้ฮะโอเคมาที่แบรนด์ต่อไปนะฮะแบรนด์เนี้ยแต่เดิมเขาเป็นแบรนด์รองเท้าสายแบบเทรลสายไฮกิ้งรองเท้าแบบใส่เดินลุยเดินเขาเดินป่าครับนั่นก็คือแบรนด์ Salomon ซึ่งช่วงหลังก็มีบทบาทเข้ามาในแบบแฟชั่นค่อนข้างเยอะนะฮะซึ่งรุ่นที่ยอดนิยมเนี่ยก็จะเป็นรุ่น XT6 นะครับ XT6 เนี่ยก็จะเป็นตัวที่แบบคนชอบเอาไปใส่แต่งตัวกันเยอะมากๆแล้วก็แน่นอนสีคลาสสิกก็จะขายดีเช่นกันฮะช่วงหลังมีสีออกมาให้เลือกค่อนข้างเยอะมากๆเลยครับเนาะอันนี้ก็แล้วแต่ความชอบแต่นั่นแหละฮะสีคลาสสิกก็ยังเป็นสีขาวดำเนาะซึ่งผมว่าเป็นทุกแบรนด์แหละสีคลาสสิกหรือพวกสีซิกเนเจอร์อะไรอย่างเงี้ยมักจะเป็นตัวที่แบบว่าคนชอบใส่กันมากันที่แบรนด์ต่อไปบ้างดีกว่าแบรนด์ต่อไปก็จะเป็นแบรนด์รองเท้าแนวแบบเวิร์กแวร์หน่อยนั่นก็คือแบรนด์ Timberland ครับซึ่ง Timberland เนี่ยแน่นอนว่าตัวยอดฮิตเลยตอนนี้นะฮะนั่นก็คือตัว Yellow Boot เป็นตัวคลาสสิกของแบรนด์เช่นกันแล้วก็ช่วงหลังมาเนี้ยเริ่มมีคนเอามาใส่แต่งตัวฮิตมากๆเลยแบบช่วงประมาณปีที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยใส่กับพวกแบบแบ็คกี้จริงๆอ่ะเขามีหลายรุ่นนะฮะตัว Timberland แต่ว่าถ้าคนที่แบบสายแฟชั่นแต่งตัวเนี่ยก็จะเน้นเป็น Yellow Boot ตัวเดียวเลยอันนี้ก็เป็นอีกแบรนด์ที่ตัดสินใจได้ค่อนข้างง่ายเลยฮะว่าจะซื้อรุ่นไหนดีครับผมต่อไปจะเริ่มเข้าสู่แบรนด์ที่เริ่มมีหลายรุ่นให้ตัดสินใจให้เลือกแล้วแต่ผมว่าหลักๆมันก็ยังมีรุ่นที่ฮิตๆอยู่นะเดี๋ยวเริ่มจาก New Balance ก่อนละกันเพราะว่าผมเองก็มีหลายรุ่นแล้วก็คิดว่าการเลือกเนี่ยมันมีหลายสิ่งให้ตัดสินใจค่อนข้างเยอะเลยทั้งเรื่องราคาการสวมใส่อย่าง New Balance ถ้าเกิดนับรุ่นที่ยอดนิยมสุดๆเลยเนี่ยรุ่นที่แบบแมสแล้วก็เคยขาดตลาดไปช่วงนึงนั่นก็คือ New Balance 530ตัว530เนี่ยผมว่าคนไทยน่าจะรู้จักกันเป็นอย่างดีแต่ว่าจริงๆ
แล้วอ่ะ530เนี่ยสำหรับสายแต่งตัวโดยเฉพาะผู้ชายผมไม่ค่อยเห็นใส่กันเนาะส่วนใหญ่จะเป็นแบบว่าฝั่งผู้หญิงอะไรเงี้ยจะใส่กันค่อนข้างเยอะมากกว่าถ้าฝั่งผู้ชายรุ่นใกล้เคียงกับ530เนี่ยก็จะเป็นพวก1906พวก2002หรือจะเป็นพวก860อะไรเงี้ยฮะแต่ถ้าจะให้แบบตัวจบจริงๆก็ต้องไปพวก Made in USA Made in UK อะไรพวกนั้นไปเลยเนาะซึ่งราคาก็จะแบบกระโดดไปอีกความที่ New Balance ผมว่าดีไซน์เขาแต่ละรุ่นมันดูไม่ได้แบบว่าฉีกหนีกันเยอะเท่าไหร่ซึ่งเขามีแนวทางค่อนข้างชัดเจนเนาะความเป็นแบบว่ารองเท้าผ้าใบแบบคลาสสิกแดชชูอะไรประมาณนี้แล้วก็โลโก้ตัว N ก็เลยทำให้เป็นอีกแบรนด์ที่สามารถเลือกได้หลายรุ่นละกันถ้าเกิดว่าจะเอาให้แบบซื้อมาแล้วปล่อยได้ไม่ยากเนี่ยก็พวกสีคลาสสิกเนาะซึ่งแต่ละรุ่นมันก็จะมีแตกต่างกันไปฮะอย่างพวก Made in อย่างเงี้ยมันก็จะเป็นพวกสีเทายังไม่รวมพวกรุ่นคอลแลบต่างๆอีกนะฮะโอเคมาที่แบรนด์ต่อไปแบรนด์ที่ทุกคนน่าจะรู้จักกันดีนะครับนั่นก็คือรองเท้าของแบรนด์ Adidas เนี่ยช่วงหลังผมว่าชัดเจนฮะว่าพวกรุ่นโลโปรไฟล์เนี่ยอย่าง Adidas Samba อะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างเป็นที่นิยมมีพวกกาเซลที่จะค่อนข้างขายดีและแน่นอนฮะสีคลาสสิกสีขาวสีดำเนี่ยโหช่วงที่ฮิตเนี่ยหากันไม่ได้เลยอย่างปีนี้เขาก็มีออกพวกรุ่นแบบเทควันโดเนาะที่ผมเห็นหรือว่าพวกรุ่นโตเกียวแต่ส่วนตัวคิดว่ากระแสผมว่าช่วงนี้ก็เริ่มนิ่งๆแล้วนะตอนนี้เขาเติมสต็อกไม่มีขาดเลยแล้วก็สีใหม่ๆมีให้เลือกแบบเพียบเลยฮะมากันที่แบรนด์ต่อไปครับแบรนด์นี้ก็ถือว่ามีรุ่นรองเท้าที่แบบมาแรงมากๆช่วงแบบปลายปีที่แล้วจนถึงต้นปีนั่นก็คือแบรนด์ Puma ครับซึ่งตัวที่แบบทำให้คนเริ่มกลับมาสนใจจริงๆจังเลยเนี่ยนั่นก็คือตัว Speed Cat เช่นเคยครับสีคลาสสิกสำหรับ Speed Cat อาจจะต่างจากแบรนด์อื่นที่จะแบบสีขาวสีดำสีเทาสีแบบเรียบๆสีเพลนๆแต่งตัวง่ายแต่ตัว Speed Cat ครับยอดนิยมเลยจะเป็นสีแดงแล้วก็สีดำที่ออกมาตั้งแต่ดรอปแรกนะฮะเขาจะออก2สีนี้มาก่อนช่วงที่เริ่มกลับมาฮิตอีกครั้งตอนนี้เขาก็เริ่มมีสีใหม่ออกมาแล้วสีน้ำตาลสีน้ำเงินอะไรเงี้ยก็ถือว่ากระแสก็ยังไม่เท่าพวกสีดำสีแดงอยู่ดีซึ่งตอนนี้ผมว่าในช็อปน่าจะหาซื้อกันได้ง่ายซึ่งนอกจาก Speed Cat เนี่ยจะมีพวกปาเลโมซูเอตยังไม่ค่อยเห็นคนใส่เท่าไหร่จะเห็น Speed Cat ค่อนข้างเยอะแบบชัดเจนเลยต่อมาฮะที่แบรนด์ซึ่งผมว่าก็ยังยอดนิยมอยู่นะถึงแม้ว่าช่วงหลังอาจจะดูซาไปแต่พอมาดูรายได้จริงๆเขาก็ยังเป็นอันดับหนึ่งอยู่นั่นก็คือแบรนด์ Nike ครับผมซึ่ง Nike เนี่ยจะมีความหลากหลายคล้ายกับ New Balance เลยที่แบบมันจะไม่ได้มีรุ่นเรือธงที่แบบว่าคิดจนแบบเด่นชัดเจนกว่ารุ่นอื่นๆเขาจะมีความหลากหลายของรองเท้าที่ยอดนิยมซึ่ง Nike เนี่ยถ้าแบบสายแบบเรียบๆก็จะมี Vomero 5ที่ผมคิดว่าจะค่อนข้างนิยมเนาะแนวแบบเรียบๆใส่สบายหน่อยสำหรับ Nike นะครับเพราะว่า Nike ส่วนใหญ่รองเท้าจะแบบหารุ่นใส่สบายเดินเยอะๆเนี่ยค่อนข้างยากนิดหนึ่งก็จะมี Vomero 5ถ้าเกิดสายแต่งตัวเลยเนี่ยก็จะไปพวก Air Max ล่าสุดก็มี Air Max DNA ฮะเพิ่งออกมาซึ่งผมเห็นคนเขาก็ซื้อไปแต่งตัวกันค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะฮะสำหรับ Nike จะมีรุ่นที่กำลังออกมาที่ผมว่าน่าจับตามองก็คือพวกรุ่นที่เป็นเอารองเท้าฟุตบอลนะครับรองเท้าสตาร์ทมาทำเป็นรองเท้าแบบใส่ไลฟ์สไตล์พวก T90 อะไรประมาณนี้เดี๋ยวต้องรอดูทีว่าแบบมันจะฮิตไหมตอนนี้เริ่มมีเทรนด์คนเอาแบบรองเท้าสตาร์ทมาใส่แบบกับการแต่งตัวแล้วนะฮะในต่างประเทศอะไรเงี้ยซึ่งเดี๋ยวมาดูกันอีกทีว่า Nike จะจุดกระแสนี้ติดมากน้อยแค่ไหนนอกจากนี้ Nike ก็จะมีอีกพวกรุ่นที่แบบเคยคิด Air Force One Air Jordan อะไรพวกนี้เนาะผมว่าก็ยังค่อนข้างได้รับความนิยมอยู่เรื่อยๆแล้วกันผมว่าจะใกล้เคียงกับพวก New Balance 2002 1906ถ้าเกิดเอาที่ไฮจริงๆเลยเนี่ยสำหรับ Nike นะครับในช่วงหลังๆมาเนี่ยมันต้องเป็นตัวคอลแลบไปเลยซึ่งคอลแลบที่ได้รับความนิยมสูงสุดเนี่ยก็หนีไม่พ้นทราวิสสก็อตซึ่งออกมาแต่ละทีเนี่ยหัวราคารีเซลแบบพุ่งไปไกลมากๆฮะแล้วก็ต่อมาอีกแบรนด์ครับแบรนด์นี้ก็เรียกได้ว่ามาแรงมากๆเนาะในช่วง 2-3 ปีหลังนั่นก็คือแบรนด์ ASICS ครับผมซึ่ง ASICS เนี่ยจะมีตัว Kayano 14 หรือ Kayano 14 ที่ทุกคนน่าจะเคยได้ยินกันมาบ้างแล้วก็ต้องสีครีมแบล็กครับซึ่งทุกวันนี้ราคารีเซลที่ขายเนี่ยก็ถือว่ายังราคาสูงกว่าตัวสีอื่นๆอยู่นะครับแม้ว่าช่วงหลังเนี่ยเขาเริ่มดันตัวแบบรุ่นอื่นๆขึ้นมาอย่าง Kayano 20 ที่เริ่มมีคอลแลบกับ Kenzo บ้างกับ Hall Studio แต่ผมว่ามันก็ยังไม่เท่า Kayano 14 หรือแม้กระทั่งพวก 2160 อะไรอย่างเงี้ยครับที่เป็นรุ่นรองลงมาก็สวยนะไม่ได้ไม่สวยแต่เพียงแค่ต้องยอมรับว่าตัวที่มันที่จริงๆเนี่ยมันต้องเป็นตัว Kayano 14 ซึ่งสีครีมแบล็กในช็อปมันไม่มีแล้วถ้าใครอยากซื้อแบบตามช็อปหรือตามร้านเลยเนี่ยอาจจะต้องดูเป็นสีเรียบๆแบบสีดำไปเลยอาจจะเป็นครีมซิลเวอร์ครีมอื่นๆที่ก็ค่อนข้างสวยเช่นกันนะฮะถือว่าเป็นตัวจบได้เลยสำหรับรองเท้า ASICS ทั้งหมดก็จะประมาณนี้ครับแต่ขอย้ำอีกทีนะว่าอันนี้ไม่ได้มาบอกว่ารองเท้ารุ่นนี้ดีกว่ารุ่นนั้นหรือว่าใครที่ไม่ใส่รุ่นนี้รุ่นนั้นจะดีไม่ดีอะไรอย่างงี้ไม่ใช่นะซึ่งอันนี้ผมเอามาจากรุ่นรองเท้าที่คนเขาใส่จริงๆครับที่เขาฮิตกันจริงๆเนาะสำหรับสายแฟชั่นแต่งตัวอะไรอย่างเงี้ยก็เลยอยากมาแชร์ไว้เป็นข้อ
มูลแล้วกันสำหรับใครที่อยากจะเริ่มต้นซื้อรองเท้าหรือกำลังหาซื้อรองเท้าใหม่อยากได้รุ่นที่แบบเป็นตัวจบเลยหรือใครที่แบบเปลี่ยนรองเท้าบ่อยอยากได้รุ่นที่แบบว่ามันปล่อยง่ายหน่อยซึ่งส่วนใหญ่เนาะมันจะมีจุดร่วมกันอย่างหนึ่งก็คือความเป็นรุ่นคลาสสิกของแต่ละแบรนด์ฮะซึ่งความคลาสสิกเนี่ยมันทำให้รองเท้าครับมันดูมีเอกลักษณ์ของแต่ละแบรนด์ค่อนข้างชัดเจนแบบเรานึกถึงแบรนด์นี้เราจะเห็นรองเท้าอะไรขึ้นมาเป็นคู่แรกอะไรประมาณนั้นฮะซึ่งนั่นแหละความคลาสสิกเนี้ยมันเลยทำให้เป็นจุดเด่นของแต่ละแบรนด์ที่มีความแตกต่างกันนะฮะมาขับเคี่ยวแย่งชิงตลาดกันก็จะประมาณนี้ครับเป็นแนวทางสำหรับคนที่กำลังหารองเท้าแล้วกันเป็นไกด์ไลน์ส่วนใครมีคำถามอะไรสงสัยเพิ่มเติมก็เหมือนเดิมครับมาคอมเมนต์กันได้เลยเผื่อมีข้อมูลตรงไหนผมตกหล่นมาพูดคุยกันได้ฮะงั้นวันนี้ก็ขอลาทุกคนไปก่อนครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ